วันนี้สมุทรสาครพายุเข้าลมแรงมากต้นไม้โค่นเลย อากาศดีอยากเล่นน้ำมากๆมาดูลาดเราสระว่ายน้ำว่าวันนี้เราจะได้ว่ายน้ำกันหรือเปล่า ชวนน้องมาเล่นน้ำด้วย สรุปวันนี้ไม่ได้เล่นน้ำนะคะ เพราะว่าพายุเข้าแล้วฝุ่นลงน้ำค่ะเขาทำความสะอาดสระค่ะ มันโค่นเองใช่ไหมลมแรงขนาดนี้เหรอ ขอแอบเอามือจุ่มน้ำนิดนึงนะ ไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่